หลังจากที่เราดูตะกรุด3ห่วงกันไปแล้วนะครับเป็นตะกรุดหน้าผากเสือไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ยุคต้นยุคกลางและยุคปลายวัสดุที่ใช้ตะกี้เห็นพี่แบงค์พูดขึ้นมาว่ามีเป็นแกนตาลในแกนตาลเนี่ยนะฮะใช้ในรุ่นอื่นๆไหมใช่ครับอย่างพวก3ห่วงทุกยุคก็จะมีแกนตาลเป็นตัวแกนของตะกรุดพ่อเต๋ทุกดอกก็จะมีพวกยุคต้นที่แปลกๆอย่างบางคนอย่างที่เมื่อกี้ผมลืมบอกไปต้องขอโทษด้วยว่าเชือกป่านรัดแดงรัดดำแล้วความแห้งซึ่งมันไม่ได้ตายตัวยุคแค่นั้นนะครับอย่างพ่อเต๋อะถ้าสมมติดอกเนี้ยเป็นยุคต้นแต่ทำไมทุกคนจะทำไมเชือกไม่ใหญ่ซึ่งมันก็เป็นได้โดยที่ว่าหลวงพ่อเต๋ท่านใช้สายสิญจน์ถักเชือกเส้นเล็กนี่คือสายสิญจน์นะครับเหมือนอย่างพ่อเต๋เนี่ยดอกนี้ก็จะเป็นสายสิญจน์ถักแล้วก็ลงด้วยหลักยางไม้ซึ่งมันเป็นภูมิปัญญาของคนโบราณเลยครับแดงลักดำมันต้องซื้อแพงแต่ลักยางไม้คือหาได้จากธรรมชาติแล้วใช้เพื่อเอามารักษาความสมบูรณ์ของเครื่องรางตะกรุดเพื่อไม่ให้มันเปื่อยง่ายหรือสึกก่อนง่ายเขาก็จะใช้ลักยางไม้ลงอีกทีอันนี้ก็คือ1ในยุคต้นเหมือนกันนี่คือ1ในยุคต้นนะฮะใช่ครับผมจับแล้วพูดตรงๆว่าขนลุกเป็นวิวัฒนาการที่ก่อนจากการใช้ห่วงทองแดงเบอร์มาตรฐานเลยอ่ะเป็นห่วงแบบห่วงลวดเลยอะฮะใช่ครับแบบนี้ต้องบอกว่ามีเงินไม่มีของใช่มีเงินไม่มีของแล้วก็อีกดอกหนึ่งที่อย่างที่บอกว่ามันเป็นไปได้หมดอันนี้คือหนังหน้าผากเสือเหมือนกันดูจากลายถักเห็นไหมครับแต่เชือกเปลี่ยนไปโดยการใช้สายสิญจน์ถักเหมือนกันซึ่งใครที่พบเจอเนี่ยวันนี้เนี่ยกระจ่างชัดนะว่ามีทั้งสายสิญจน์มีทั้งเชือกแต่ละแบบไม่เหมือนกันนะครับใช่ครับผมอยากให้คุณบอยรบกวนอธิบายแกนตาลและตะกรุดที่เป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่หนังเสือจากที่ประสบการณ์ของคุณบอยครับก็ตะกรุดหลวงพ่อเต๋เนี่ยจะมีหลายแบบใช่ไหมครับอย่างที่พูดไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นพวกหนังหน้าผากเสือหนังเสืออะไรอย่างนี้ไปแล้วใช่ไหมครับแต่ทีเนี้ยมันก็จะมีพวกกระดาษสาถุงปูนผ้ายันอะไรอย่างนี้นะครับผมอย่างตะกรุดดอกเนี้ยก็จะเป็นตะกรุดถุงปูนนะครับผมอย่างเงี้ยก็จะเป็นยุคต้นๆนะครับดอกจะอ้วนใหญ่กว่าใช่ไหมครับใช่ครับดอกก็จะใหญ่อ้วนก็คือถ้ายุคต้นเนี่ยแล้วก็ถุงปูนเนี่ยจะดอกใหญ่อ้วนก็คือพวกนี้เคยมีการผ่าพิสูจน์มาแล้วก็คือด้านในเนี่ยก็จะมีจานค่อนข้างเยอะมากใช่ครับผมเคยมีการผ่ามาขึ้นดังรูปนี้เลยฮะคือการจานของหลวงพ่อเต๋นั้นเนี่ยฮะก็คือบนกระดาษเนี่ยเขียนยันเต็มไปเลยใช่เยอะมากอย่างผมเสริมหน่อยดอกอย่างเงี้ยทำไมมันถึงอ้วนบางตัวผ่ามาเป็นผ้ายันเป็นเสื้อยันเลยก็มีครับแล้วพับมันถึงอ้วนหนาอันนี้คือจากประสบการณ์ตัวเองคือเคยผ่าเหมือนกันแต่ว่าผ่าเนี่ยออกมาเป็นผ้ายันศิวลีแล้วก็มีแกนตาลซึ่งณตอนนั้นก็เป็นช่วงที่เรียนรู้กับพระเครื่องของหลวงพ่อเต๋สำหรับตัวผมเองเหมือนกันวันนี้ได้มีโอกาสได้รับความรู้เพิ่มเติมเชื่อว่าหลายๆคนคงมีความเพลิดเพลินกับคลิปนี้เดี๋ยวเราดูกันต่อเลยว่าเราจะได้อะไรกับคลิปนี้กันไปต่อครับอย่างบอลเคยเจออะไรมั่ง3ห่วงเงี้ยก็เจอผ้ายันเจอกระดาษสาเจอพวกถุงปูนอะไรเงี้ยครับที่เคยแบบจากที่เราผ่าที่เราสงสัยในตะกรุดถุงปูนเนี่ยนะฮะให้พี่แบงค์อธิบายเพิ่มเติมหน่อยนะว่ามีรูปแบบไหนบ้างที่พี่เคยเจอบ้างครับอย่างที่ส่วนตัวผมเคยผ่าก็จะเจอทั้งผ้าห่อโศกผ้ายันภาพพิมพ์หลวงพ่อเต๋ซึ่งข้างหลังจานเยอะมากๆในตะกรุดก็มีและล่าสุดมีคนผ่าครับเป็นผ้ายันชุมนุมเทวดาผืนใหญ่เลยครับผมซึ่งบอกได้เลยว่าเพิ่มมูลค่ามากเพราะว่าพยัญชนะชุมนุมเทวดาของหลวงพ่อเต๋เนี่ยเป็นอีกหนึ่งยันที่ว่าหายากขึ้นภาพไปดูรายละเอียดของยันนี้มีเอกลักษณ์ที่หลวงพ่อเต๋ท่านสร้างไว้มีเป็นแบบไหนจะเป็นมีรูปพระพุทธแล้วก็เป็นธงเป็นยันเหมือนอยู่บนสวรรค์เลยครับพยัญชนะผืนนั้นน่ะจะมี2ไซส์จะมีทั้งผืนเล็กและผืนใหญ่มีรูปพ่อเต๋ด้วยแล้วลงคาถาอะไรไว้แบบเยอะมากเดี๋ยวให้คุณบูมขึ้นรูปให้ดูดีกว่าครับกล่าวง่ายๆนะครับพยัญชนะชุมนุมเทวดาเรียกได้ว่าเป็นสุดยอดของหลวงพ่อเต๋อีกอย่างหนึ่งก็ว่าได้ต่างคนต่างบูชาต่างคนต่างปรารถนาจนมาถึงยุคปัจจุบันมีมูลค่าสูงถึงเท่าไหร่ฮะก็หลักหมื่นถึงหลักแสนบาทครับผมปัจจุบันนี้ใครมีพยัญชนะชุมนุมเทวดารับเช่าหลักหมื่นถึงหลักแสนใช่ครับโอเคต่อกันที่ตะกรุดแบบไหนที่อยากจะนำเสนอต่อครับพ่อเต๋ท่านเป็นพระอริยสงฆ์ที่ผมบอกเลยว่าท่านรักลูกศิษย์มากและท่านมีเมตตากับลูกศิษย์ทุกคนแม้กระทั่งเด็กท่านยังห่วงครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งตะกรุดที่ทุกคนดูแล้วมันเป็นเอกลักษณ์มากไม่มีหลวงพ่ออื่นไหนทำครับดอกนี้ตะกรุดเรียกว่าอะไรครับตะกรุดผูกข้อมือเด็กซึ่งสมัยก่อนเราจะรู้กันว่าเด็กกับสุนัขเป็นของที่ไม่ถูกกันมากเพราะบางทีเด็กไปแย่โดนสุนัขไล่กัดอย่างเงี้ยครับแล้วในวัดพ่อเต๋อะพวกสัตว์หมาแมวทุกอย่างมันเยอะมากท่านก็จะห่วงเด็กลูกเด็กเล็กแดงที่ไปหาท่านก็จะทำตะกรุดเนี่ยครับให้ผูกข้อมือไว้บางคนก็เรียกว่าตะกรุดกันหมากัดซึ่งเด็กๆโดนไม่มีเข้าเลยครับแล้วผมเคยขี้มาดูข้างในเป็นลายมือจานหลวงพ่อเต๋ท่านจานเองทุกดอกเป็นแค่ไม่กี่ตัวเองไม่กี่คาบเลยใช่ครับแต่เหนียวจัด
โอเคครับเรามาดูตะกรุดคู่นี้นะฮะมีความสงสัยว่าเป็นตะกรุดอะไรพี่แบงค์ว่าเป็นตะกรุดอะไรครับ อันนี้เป็นตะกรุดสาริกาคู่ครับ เกี่ยวกับเมตตาค้าขายเลย ส่วนมากที่พบเจอจะเป็นเนื้อเงิน ผมยังไม่เคยเจอเนื้ออื่นนะแต่อาจจะมีทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องพูดว่ามันเป็นไปได้ เป็นไปได้เป็นไปได้ แต่ที่เจอส่วนมากเจอเยอะๆก็คือผมจะเจอเป็นเนื้อเงิน ตะกรุดสาริกาคู่เนี้ยครับได้มาจากน้องชายของพระอ้วนพระอ้วนคือพระที่ดูแลหลวงพ่อเต๋ก่อนที่ท่านจะสิ้นอายุ การเก็บข้อมูลประวัติไว้เนี่ยทั้งทีมงานวันนี้ที่นำมาข้อมูลมาเปิดเผยเนี่ยใช้เวลาเก็บรักษาข้อมูลมากี่ปีฮะ ส่วนตัวผมรวบรวมมาเฉพาะที่ผมเริ่มเล่นของพ่อเต๋มาปีนี้ก็ปีที่13แล้วครับ ปีที่ 13 แล้ว ตะกรุดพ่อเต๋อะผมบอกผมเป็นคนหนึ่งที่ถ้าอยากรู้อะไรเราจะพิสูจน์ผมก็ผ่ามาเยอะ ครับ ผ่าจนรู้ว่าข้างในมันเป็นอะไรนะ แยกได้ว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ อืม ความเป็นไปได้ความน่าจะเป็นแล้วสิ่งที่ข้อมูลสำคัญคือการรวบรวมทั้งหมดมา ครับ ซึ่งสามารถทำให้เราแยกแยะได้เลยว่าตะกรุดเป็นแบบไหนไหนๆก็หยิบตะกรุดสาริกามาแล้วนะครับของหลวงพ่อเต๋เนี่ยมีประวัติของผู้ใหญ่ท่านที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วเห็นจนกระทั่งการสร้างตะกรุดอันนี้ผู้ใหญ่เล่าให้ผมฟังนะครับหลวงพ่อเต๋ท่านจะเอาข้าวสวยอะครับวางบนมือแล้วก็ให้นกกระจิบกำหนดจิตจนให้นกกระจิบอะครับบินมากินข้าวบนมืออ ม ซึ่งต้องบอกก่อนว่านกกระจิบนกกระจอกพวกเนี้ยเป็นนกที่ขี้ระแวงมาก มันเป็นไปไม่ได้เลยที่ว่านกธรรมชาติจะเชื่องแล้วมากินบนมือ คือผมเป็นคนเชื่ออย่างหนึ่งว่าการที่จะเล่นกับธรรมชาติหรือทำอะไรที่ผิดธรรมชาติได้ ผมว่านั่นคือของจริงเขาถึงเรียกว่าเหนือธรรมชาติ ด้วยพลังจิตของท่าน ใช่ครับกำหนดจิตจนมานกมากินบนมือเสร็จปุ๊บนกมากินกี่ตัว นับ ท่า ด้วย นก็จะทำเท่านั้นคู่ อย่างสมมตินกมากินบนมือ5ตัว ท่านก็จะทำได้แค่5คู่ ซึ่งผมบอกเลยว่ามันถึงหายากมากๆแล้วเมตตาสูงมาก เอาง่ายๆว่าตะกรุดของหลวงพ่อเต๋เนี่ยพอเวลาทำเป็นหนังเสือก็สุดภาคเลย เวลาสาริกาก็ต้องแบบจ๋าเลยอะ ใช่ครับ คำว่าจ๋าเลยคือเมตตาสุดๆอะไรอย่างเงี้ย ใช่ นะครับมีอย่างอื่นที่ท่านทำแล้วก็อยากจะให้ผู้ชมได้ดูบ้างไหมครับพี่แบงค์ อันนี้ผม เดี๋ยวเรายืนขึ้นเลย อีกอันนึงนะครับตะกรุดอันนี้เขาเรียกว่าตะกรุดทำข้อ ซึ่งวิชาเนี้ยผมเคยได้ยินมาอย่างที่รู้ๆกันอยู่ผมก็เป็นลูกศิษย์บ้านมีดีอีกหนึ่งอาจารย์ผมท่านก็จะบอกว่ามันจะมีวิชาหนึ่งที่ทำให้คนคลอดลูกง่าย อืม ซึ่งมันมีจริง มีจริง แล้วคนยุคใหม่ๆบางทีจะตามไม่ทันหรอกเรา ถูก ไม่รู้หรอกว่ามันมีอย่างตะกรุดดอกเนี่ยครับเขาเรียกว่าตะกรุดทำคลอด ในตะกรุดของหลวงพ่อเต๋เนี่ยนะฮะเป็นตะกรุดที่สร้างขึ้นมาเพื่อคลอดลูกง่ายคำว่าคลอดลูกง่ายคือผู้หญิงที่ท้องในสมัยก่อนเนี่ยวิวัฒนาการทางการแพทย์อาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบ ใช่ ต้องเรียกว่ามีความเสี่ยงที่จะต้องตาย แล้วก็มีความเสี่ยงที่จะต้องมีความกังวลเนี่ยเกจิอาจารย์ก็เลยสร้างเป็นพระคาถาองคุลิมานที่กลับใจแล้ว เวลาที่จะไปคลอดลูกจะได้คลอดลูกออกมาง่ายบริบทที่สมัยก่อนมีเกจิอาจารย์ท่านได้สร้างแบบนี้เอาไว้จริงๆ โดยที่หลวงพ่อเต๋เป็นหนึ่งในนั้นโอเค แล้วก็จะมาอีกดอกหนึ่งอย่างดอกนี้นะครับก็จะเป็นที่รู้กันว่าหลวงพ่อเต๋ท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกซึ่งโด่งดังในเรื่องตะกรุดไม้ลวกมากขึ้นชื่อด้วยว่ามหาอุดหยุดมัจจุราชเลย อืม ตะกรุดของหลวงพ่อทาเนี่ยหลวงพ่อเต๋ท่านก็ได้ทำไว้มีไม้ลวกเหมือนกัน ค แต่ รับ ซึ่งของหลวงพ่อเต๋ท่านจะมีเอกลักษณ์ของท่านเลยผมเปิดเลยครับข้างในก็จะมีแกนตาม อืม แล้ แบ ว บนี้ ลงอักขระด้วย ลงอักขระด้วยโอเค ลงด้วยดินสอ ใช่ครับ แล้วก็เป็นแกนตาลจริงๆนะฮะแล้วก็ด้านนอกเนี่ยนะครับต้องบอกก่อนว่าตัวยันเนี่ยนะครับมีการใช้ตัวยันณชาลิตินะครับตรงนี้คือณชาลิติ พุทธสังมินะครับหัวใจพระพุทธเจ้า ลงมาเนี่ยเป็นอะอิทังเป็นมหาอุด เนี่ยอยากให้ทุกคนจำลายมือเลยครับ นี่คือลายมือหลวงพ่อเต๋จริงๆนะครับนี่คือลายมือที่เมื่อสักครู่ถ้าเราเปรียบเทียบกันจะเห็นเลยว่าฟอนต์เดียวกันเลยนะครับ ใช่ หลวงพ่อเต๋ท่านใช้นามาพาทะเดินด้วยท่าทั้ง4ตัวแต่ตัวพระเนี่ยเป็นตัวที่เป็นตัวพระคนละแบบกับบาลีของเกจิอาจารย์อื่นๆนะครับแล้วก็ตัวด้านขวามือก็จะลงอาสังวิสโลกุสาภุภะไว้ด้วยนะครับตรงนี้มีนะโมพุทธายะเป็นพระเจ้า5พระองค์นะครับตรงนี้นะฮะสุดยอดเลยเป็นตะกรุดที่ลายมือท่านจริงๆนะฮะแบบนี้ ถึงบอกหลวงพ่อเต๋ท่านเก่งหลายด้าน ครับ ทำหลายด้านจริงๆครับ ในมือพ่อเต๋จริง ลายมือจ๋าเลยนะดอกเนี่ย แบบจ๋าเลยอ่ะตะกี้ยกขึ้นมาอ่ะโอ้โหใช่ใช่ อย่างที่เห็นกันว่าพ่อเต๋อะทำตะกรุดเยอะมากหลายแบบมาก แล้วจะมีอีกหนึ่งชุดที่อยากให้เห็นกัน พวกเนี้ยครับคือพระเจ้า 16 พระองค์ อืม จะนับได้ 16 ดอกที่ถักคู่ ชุดนี้ถามว่ารู้ได้ไงว่าเป็นของพ่อเต๋คืออันเนี้ยที่มาอย่างเดียวเลยครับ เพราะว่าเราไม่อยากจะผ่าออกมาให้มันเสียเพราะว่าอย่างที่เห็นว่าหลาย ๆ ดอกที่ผ่าออกมาแล้ว คือมาจากน้องชายของพระอ้วน ครับ ซึ่งเป็นพระที่ดูแลพ่อเต๋ ครับ ชุดนี้คือได้รับการยืนยันจากผู้ใหญ่ที่นู่นคือว่าพ่อเต๋ท่านทำให้ อืม ให้กับพระอ้วน
ครับ แล้วก็ตกทอดมาอยู่กับน้องชายพระอ้วนถึง ครับ มาเป็นชุดนี้ แล้วครับ ตะกรุดแป๊บนึง พระ นะ เจ้า16พระองค์ครับอันนี้ ดอกนี้เป็นตะกรุดพระเจ้า16พระองค์ลักษณะการทางกายภาพเนี่ยอาจจะดูลายถักไม่เหมือนดอกอื่น ไม่เหมือนครับ ครับ เพราะอันนี้บอกได้เลยว่าเป็นช่างคนในวัดถักกันเอง ๆโอเค ดอกนี้คือต้องมีที่มา แต่ว่า16ดอกนี้มีความหมาย ใช่ครับ เป็นพระพุทธเจ้า16พระองค์หรือยันนามะนะอะนกนะกะ ใช่ ถูกต้องไหมฮะ นามานะนกนกะกอนอะนะอากะอัง ถูกต้องครับตะกรุดดอกนี้แหละครับพี่แบงค์ อันนี้เป็นพระเจ้า5พระองค์ครับ ซึ่งอย่างอันเนี้ยคือมันมาตรฐานชัดเจน ดูเชือกนะครับ แล้วดูกลุ่มที่ถักตรงเนี้ยครับ แล้วที่สำคัญคือพวกเนี้ยมีการขี้มาดูหมดแล้วว่าเป็นลายมือของท่าน ครับ เลยทำให้แยกง่ายชัดเจนได้ว่าอันเนี้ยเป็นของพระเต๋แน่นอน อืม ซึ่งอย่างให้ดูอันนี้ชุดนี้แล้วก็ชุดนี้ เห็นไหมครับ ความเก่าใหม่อยู่ที่การเก็บ ความเก่าใหม่อยู่ที่การเก็บรักษา แต่เป็นตะกรุดเสือเรียง ตะกรุดพระเจ้า5พระองค์เหมือนกัน ทำไมถึงเป็นเสือเรียง ว่ากันว่าเสือเรียงเป็นคนใช้ใช่ไหมฮะ ใช่ครับ เพราะว่า อืม ลูกศิษย์พ่อเต๋สมัยก่อนนะครับ บอกได้เลยว่าเสือเยอะมาก เสือในที่นี้คือโจรนะครับผมโจรสมัยก่อน มีทั้งที่เรารู้ๆกันอยู่ที่ดังๆก็คือตีใหญ่ เสือพาด เสือดำเสือเรียง ครับ เอาง่ายๆว่ายุคสมัยเก่าๆสมัยก่อนอะถ้าเรื่องคงกระพันจะมุ่งหน้าไปหาพ่อเต๋กันเยอะมาก ถูกต้อง อย่างนี้นะครับ พวกเนี้ยคือเอาตรงๆว่าไม่ต้องไปหา คือจะทำพิเศษให้กับเฉพาะลูกศิษย์ใกล้ชิดท่านมากๆ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า 19 กลุ่ม ซึ่งเป็นการขมวดพิรอด ครับ พิรอดทั้งหมดคือ 19 พิรอดเลย เกี่ยวอันเนี้ยใช้เกี่ยวกับพวกเรื่องแคล้วคลาด แต่อย่างเงี้ยน่าจะขึ้นลงขึ้นศาลดีนะครับ อันเนี้ยทำให้ลูกศิษย์ใกล้ชิด ซึ่งมาพวกเนี้ยมาจากบ้านพระอ้วนหมด วิชาแบบนี้นะครับเป็นวิชาที่จากประสบการณ์ของตัวเอง จะรู้ได้เลยว่าเกจิอาจารย์คนนั้นๆเนี่ยจะถักด้วยตนเองแล้วก็ค่อยบริกรรมคาถาทีละบททีละบททีละคาบจนเป็นข้อป้องแบบนี้นะฮะจนครบ 19 อันอย่างที่พี่แบงค์ว่านะครับซึ่ง ใช่ครับ แบบเนี้ยเป็นสิ่งที่เหมือนกับดูไม่มีคุณค่าอะไรนะเป็นเชือกถักธรรมดา แต่ว่าในบริบทของการปลุกเสกแล้วนั้น ถือว่าทำด้วยตนเองสร้างด้วยตนเองแล้วก็บริกรรมด้วยตนเองนะครับแบบนี้หายากมากๆครับ อย่างที่เห็นนะครับตะกรุดพ่อเต๋เนี่ยเยอะมากทำเยอะมาก ซึ่งหลากหลายแบบ ผมกล้าพูดได้เลยว่าพ่อเต๋ท่านทำตะกรุดสร้างวัดเลย ถ้าเราคิดกันในแง่สมัยใหม่เนี่ยครับกินในเรื่องดีมาซัพพลาย ครับ ถ้าไม่มีคนต้องการเยอะขนาดนั้น ไม่มีการที่จะทำได้เยอะขนาดนี้หรอก ถูกต้อง ที่ทำเยอะขนาดนี้คือลูกศิษย์ลูกหาทุกคนเอาไปใช้ต่างคนต่างหวง ครับ แล้วเขาจะเก็บแล้วก็จะมีคนมุ่งหน้าไปหาพ่อเต๋ขอตะกรุดเยอะ ครับ ๆซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่ว่าจะทำได้แค่ทีละดอกสองดอก ครับ ท่านต้องทำให้ลูกศิษย์ทั้งหมด ถูกต้อง ถึงผมบอกได้เลยว่าพ่อเต๋เนี่ยทำตะกรุดกุมารสร้างวัดเลย และวิชาที่ท่านเรียนมาจริง ๆ การจานตะกรุดจริง ๆ การที่ท่านไปเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกไปเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อแช่มวัดตะก้องเนี่ย อืม ก็ได้รับรู้การเรียนและก็การลงยันแบบนี้ แทนครูบาอาจารย์รุ่นเก่าๆมาก่อนอยู่แล้วนะครับแล้ววันหนึ่งครูบาอาจารย์ท่านละไป ก็ได้มาต่อวิชาโดยการสร้างตะกรุดเอาไว้ เป็นตะกรุดที่เรียกได้ว่าเป็นของหายากในยุคปัจจุบันนี้ วันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณแบงค์ท่าข้ามนะครับแล้วก็ขอบคุณคุณบอยทองศรีที่เป็นแขกรับเชิญที่พิเศษของเรา ขอบคุณครับ นะครับยังไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรายการของเรา แล้วก็หวังว่าจะได้รับความรู้พิเศษนะครับวันนี้ถ้าใครมีข้อมูลเกี่ยวกับพ่อเต๋เพิ่มเติมนะครับสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้ที่กลุ่มเพจนะครับเป็นกลุ่มอะไรฮะ ตอนนี้จะเป็นหลวงพ่อเต๋มาตรฐานครับแล้วตอนนี้กำลังทำอีกเพจหนึ่งขึ้นมา ซึ่งเป็นเพจที่เกี่ยวกับตะกรุดอย่างเดียวเลย มีการผ่าตะกรุดให้ดูอักขระด้านในเพื่อความชัดเจนทั้งหมดนะครับจะเป็นเพจตะกรุดหลวงพ่อเต๋ครับอีกหนึ่งเพจ โอเค ยังไงวันนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าๆ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ ขอฝากเพจใหม่ Decode Life ศาสตร์ตัวเลขพลิกชีวิต ทางเรานะครับรับบริการทั้งดูดวงไทย ดูดวงจีน ปรึกษาเกี่ยวกับดวงชะตาราศีที่มีผลต่อดวงดาว ดูจากวันเดือนปีเกิด และเบอร์โทรศัพท์นะครับทะเบียนรถรวมถึงการไปดูฮวงจุ้ยถึงบ้านเสริมสิริมงคลต่างๆ ประจำธาตุประจำปีนักษัตริย์ประจำปีเกิด ซึ่งสามารถจัดได้และวางได้นะครับผมก็จะไปกับอาจารย์ธดาเสนีวงศ์ณอยุธยาและผมบูมจักรเพชรนะครับใครที่สนใจนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ID Line และนัดเบอร์นัดคิวได้เลยนะครับ